วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง13 Happy Family ดูกันได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ทักทายไปยังคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกับเรื่องราวดีๆที่จะช่วยกันเปลี่ยนแปลงให้สังคมนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นกันทุกๆคืนค่ะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวของสุภาพบุรุษคนหนึ่งนะคะซึ่งมีคุณูปการอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองอย่างช้างถ้าคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับช้างไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้คุณอลงกฎชูแก้วตอนนี้หลายคนเรียกว่าครูอลงกฎไปแล้วนะคะเพราะว่าชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์นั้นเริ่มด้วยการสนใจศึกษาเกี่ยวกับช้างมากเป็นพิเศษแล้วก็เติบโตขึ้นด้วยการศึกษาลงลึกไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็เป็นดร.อลงกฎชูแก้วแล้วก็สามารถที่จะดูแลถ่ายทอดความรู้แล้วก็องค์ความรู้ประสบการณ์ชีวิตต่างๆที่มีอยู่เกี่ยวกับการดูแลช้างให้คนรุ่นหลังต่อกันหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะคะในปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นผู้อำนวยการกองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยแต่ปรากฏว่ามีบทบาทเพิ่มขึ้นในระยะหลังมานี้ที่ฉันสนใจมากๆแล้วก็เชิญมาพูดคุยกันคุณอลงกฎนั้นได้ขยายความสนใจในการดูแลสังคมเพิ่มขึ้นจากการดูแลช้างแต่เดิมมีการนำเอาช้างไปดูแลเด็กพิเศษมีการดูแลเด็กด้อยโอกาสอะไรต่างๆมากมายแล้วก็หลายคนที่เคยได้ยินข่าวนะคะว่ามีการจัดแสดงคอนเสิร์ตที่มีสมาชิกในวงเป็นเด็กพิการซ้ำซ้อนเป็นเด็กตาบอดเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะจึงเชิญสุภาพบุรุษท่านนี้มาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันค่ะสวัสดีค่ะพี่อลงกฎค่ะสวัสดีครับค่ะโอ้โหไม่พบกันนานเนี่ยคือทำงานตลอดเลยนะคะพี่เอาเป็นว่าบทบาทภารกิจปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับก็เป็นผู้ก่อตั้งกองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยที่คุณสายสวรรค์เคยช่วยประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครับย้อนกันไปไกลทีเดียวก็ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการด้วยครับแล้วก็มีงานหลายอย่างงานวิจัยก็ยังทำอยู่แต่ว่าสำคัญก็คือถึงเวลาที่ถ่ายทอดสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้กับคนรุ่นหลังแล้วเป็นครูแล้วครับมีคนรุ่นใหม่ๆมาทำในสิ่งที่เราเคยทำเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วสมัยนั้นที่ช่วยกันแล้วก็มากกว่านั้นก็คือว่าก็พยายามที่จะเอาสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยลงไปช่วยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากช้างทำลายพืชไร่ในหลายๆพื้นที่เอาประสบการณ์ที่มีเอาความรู้ที่ได้จากป่าเนี่ยที่คนเฒ่าคนแก่สอนแล้วก็เราวิจัยด้วยเนี่ยไปถ่ายทอดให้ชาวบ้านสิ่งเหล่านี้ก็ยังทำอยู่เขียนตำราก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยหยุดทำเลยก็คือตั้งแต่เริ่มในการทำงานเรื่องช้างเนี่ยผมก็พยายามที่จะไปบอกเล่าชอบเล่าเรื่องช้างให้คนฟังครับเพราะนะถ้าคนที่เล่าเนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะยิ่งชอบใหญ่ทำมานานๆแล้วก็ในช่วงประมาณสัก45 ปีผ่านมาแล้วนะเมื่อประมาณทักไม่กี่ปี 5-6 ปีที่แล้วนี่เองผมเริ่มทบทวนว่ายังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันเป็นเด็กไทยเหมือนกันแต่ว่าผมไม่เคยมีโอกาสไปทำงานกับพวกเขาเลยคนเหล่านี้ก็อยู่ในสถานสงเคราะห์บ้างอยู่ในสถานกำพร้าต่างๆบ้างอยู่ในโรงเรียนคนตาบอดบ้าง10 กว่าปี14 ปีในขณะนั้นเนี่ยปัจจุบัน20 ปีนะเราไม่ได้ทำงานกับเด็กๆเหล่านี้เลยเราไม่เคยได้เอาเรื่องช้างไปเล่าให้คนตาบอดฟังเลยนะเราไม่เคยพาคนที่เป็นคนพิเศษเนี่ยมาสนุกกับช้างเลยทั้งที่เราทำงานกับเด็กๆก็ตั้งเยอะปีหนึ่งก็หลายพันคนก็เริ่มคิดมากขึ้นประกอบกับระยะหลังเนี่ยทำงานในชนบทในบรรดาเด็กๆสัก100 คนจะมีน้องที่เป็นเด็กพิเศษเป็นออทิสติกสักคน2 คนเป็นดาวน์ซินโดรมสักคนหนึ่งน้องที่ตาบอดใน100-200จะมีสักคนคือค่อยๆเห็นค่อยๆสัมผัสคือมาทีละรายแล้วมันก็สะสมแรงบันดาลใจใช่ไหมพบว่าเด็กๆเหล่านี้เวลาครูอลงกฎพาทำกิจกรรมมีความสุขน้องๆที่แบบไม่เคยเอาใครเลยนะครูเขาบอกนะแต่พอเจอครูอลงกฎพาไปไหนก็ไปหมดจับนั่นจับนี่ขี่คอช้างก็ไปแล้วผมก็พบว่าช้างเนี่ยได้สร้างพัฒนาการทางด้านสติอารมณ์สังคมปัญญาและร่างกายให้กับเด็กๆเหล่านี้ก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นหลักสูตรเฉพาะให้กับเด็กพิเศษให้กับเด็กออทิสติกก็ยังใช้ช้างที่ผมเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมทำนานเข้าก็เลยมาพบกับเด็กๆที่เป็นน้องที่พิการทางสายตา
น้องตาบอดในที่สุด ค่ะ ซึ่งเรารักเด็กกลุ่มนี้อยู่แล้ว ค่ะ ไม่มีลูกก็เลยคิดว่าทุกคนเป็นลูกก็เลยพยายามทำกิจกรรมกับพวกเขานานเข้าบางคนเนี่ย30-40 ครั้งที่ไปทำกิจกรรมเราไม่ได้ทำครั้งเดียวประเดี๋ยวประดาวทำต่อเนื่องจนกระทั่งเห็นพัฒนาการของเขาแล้วก็สุดท้าย ทีนี้หยุดไม่ได้ หยุด ต้อง ไม่ได้ ลงลึกไปเรื่อยๆพอเห็นพัฒนาการทีละขั้น ใช่ เราก็ภูมิใจแล้วก็ทำต่อ ใช่ เลยมาจนถึงวันนี้ ใช่ พี่อลงกฎถามหน่อยตอนนี้ตั้งแต่วันแรกเลยที่จับงานเรื่องช้างมา ครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยกี่ปีละ 20 ปีพอดีครับ 20 ปีพอดี ปี2538เป็นครั้งแรกครับ โอ้ค่ะ ตอนเนี้ยสัดส่วนในการดูแลระหว่างปัญหาช้าง ครับ ที่เกิดจากช้างจริง ๆ กับปัญหาคน ครับ ระหว่างคนกับช้างเนี่ย ครับ อันไหนมันยังมีความเป็นห่วงอยู่มากกว่ากัน ทั่วโลกคิดเหมือนกันว่าปัญหาของช้างเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการ เป็นเรื่องของมิติที่มนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องนะ ไม่ใช่ ว่ ปัญหาธรรมชาติ ไม่ใช่ปัญหาธรรมชาติปัญหาทางธรรมชาติเนี่ยนักชีววิทยาหลายคนก็ทำงาน แล้วเขาก็มีมาตรการของเขาในการติดตามตรวจสอบอยู่ แต่อะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ไปจากมนุษย์เนี่ยอันเนี้ยควบคุมและตรวจสอบยาก วันนี้เราจึงมีการรณรงค์เรื่องการซื้อขายงาช้าง ค่ะ ไปที่สนามบินจะเห็นการรณรงค์ไม่เอางาช้างข้ามประเทศ ค่ะ ไปมา แล้วก็มีการลงทะเบียนกันเป็นระบบเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหม ค่ะ ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของคนทั้งนั้นเลยปัญหาช้างลงไปกินพืชไร่ก็ว่ากันในเรื่องของคน ในเรื่องของการใช้พื้นที่ทำกินในเขตใกล้เคียงกับป่า ค่ะ เดี๋ยวนี้โลกเข้าใจเรื่องช้างมากขึ้น เรามีนักวิชาการดีๆในเมืองไทยเราหลายคน เรามีคุณหมอเก่งๆหลายๆคน ค่ะ เรามีโรงพยาบาลช้างที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในเมืองไทย ใช่แล้ว เรามีประชาชนที่เข้าใจเรื่องช้างมากขึ้น ค่ะ เรามี NGO ที่ทำงานเรื่องนี้หลายองค์กร เทียบแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยการดูแลจัดการช้างไม่ว่าจะเป็นรัฐกับเอกชนนี่เราแข็งแกร่งหรือยัง ผมเชื่อว่าเป็นระดับนำของโลกนะครับ อย่างนั้นเลยเหรอคะ ใช่ครับ พี่ หลายคนอาจจะคิดไม่เหมือนกับผม แต่ผมเชื่อว่าในรอบประมาณสัก 20 ปีมาเนี้ยตั้งแต่ผมเริ่มทำงานนี้มาเนี่ยเราเห็นนักอนุรักษ์เข้มแข็งอยู่ในเมืองไทย หมอเก่งๆอยู่ในเมืองไทย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณหมอหลายคนเก่งครับ เราเห็นองค์กรที่ทำเรื่องเก่งๆในเมืองไทย หลายองค์กรมูลที่เพื่อนช้างอะไรเหล่านี้มีตั้ง 20-30 องค์กรนะครับแล้วก็เรามีนักวิชาการเรามีคนโบราณเก่งๆในเมืองไทย ประเทศไทยเป็นระดับนำถึงแม้ว่าจะมีปัญหาช้างอยู่บ้าง แต่ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการจัดการ ต้องให้เครดิตกับองค์กรที่ทำงานเรื่องช้างในประเทศไทย ทุกองค์กรเท่าเทียมกัน กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของช้างอย่างพรบงาช้างที่พี่ ครับ อ้างถึงเมื่อสักครู่นิดนึงก็เป็นความคืบหน้าสำคัญ ใช่ มันไม่ ที่ ใช่ ถ้า จู่ๆเกิด ทั่วโลกเนี่ยเขายังไม่พัฒนากันเบ็ดเสร็จขนาดนี้ใช่ไหมะ ใช่ครับ พี่ ถึงแม้ว่าดูเผินๆเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะต้องทำเพื่อเอาใจ ไซเตสอนุสัญญาว่าด้วยการค้าพืชป่าและสัตว์ป่าแต่ความจริงแล้ว แต่ เนี่ย ผลพวงมันก็ได้มันก็ ใช่ ตกอยู่กับประเทศไทย ใช่ เรื่องนี้ไม่ใช่จู่ๆเกิดขึ้นมา แต่นี่ ค่ะ คือการผลักดันของคนจำนวนมากของ ค่ะ องค์กรหลายองค์กรที่ทำให้เราเนี่ยมีความชัดเจนในเรื่องนี้ อันนี้เป็นผลมาจากการอนุรักษ์ในอดีต น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเริ่มจากการเอาช้างเนี่ยไปดูแลเด็กพิเศษอันนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วครับ เริ่มยังไงกระบวนการมันยังไงคะ หลังจากที่ผมได้รู้จักกับน้องๆเหล่านี้มาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเขามีความสุข ค่ะ เราก็เลยคิดที่จะทำกิจกรรม เป็นคอร์ พิ ส เศษ เลยค่ะ ให้พวกเขาเลย ค่ะ อย่างเช่นระบุถึงเด็กๆที่ตาบอด ค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ว่าข้อจำกัดในการเรียนรู้เขามีอะไรบ้าง ค่ะ โลกเนี่ยสิทธิอะไรบ้างที่เขาควรจะรับเช่นคนตาดี ค่ะ ศึกษามากมายเลยครับจนกระทั่งเกิดเป็นหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาขึ้นมา ค่ะ เวลาที่เด็กๆ75 คนไปเรียนกับครูลงกฎครูลงกฎ ค่ะ ไม่สามารถจะพาเด็กๆเหล่านี้ไปเดินป่าได้เหมือนเด็กตาดี ค่ะ ผมเลยต้องประกาศโชคดีที่ศูนย์ช้างเรามีสมาชิกเยอะ ค่ะ ประกาศ3 วันคน250 คนก็มาเป็นสตาฟให้ครูลงกฎ ค่ะ ครูลงกฎมีมือตั้ง250 แต่ศูนย์ช้างอยู่โคราช โคราชคนจากกรุงเทพไป อ๋อ คนจากเบตงครับ จากเบตงยัง สมัครมา เลย เป็นอาสาสมัครให้จากชัยภูมิจากทั่วประเทศ จากเชียงรายแม่ฮ่องสอนมาเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์ ค่ะ เพราะคนเหล่านี้ติดตามภารกิจที่เราทำนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยไม่ต้องให้เครดิตตัวเอง แต่มันเป็นงานที่คนหลายๆคนเนี่ยมาคิดมาฝันด้วยกัน เพื่อคนพิการต่างหากไม่ใช่ครูลงกฎครูลงกฎเนี่ยทำหน้าที่แค่ผู้ประสานงานแค่นั้นเอง เป็นสะพานเชื่อม ใช่แต่งานเนี่ยมันเกิดขึ้นจากผู้คนจำนวนมากใฝ่ฝันด้วยกัน ค่ะ มอบสิทธิอันนี้ให้คนตาบอด ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมว่าธรรมชาติของการเรียนรู้ของคนตาบอดเป็นอย่างไร อืม ข้อจำกัดที่เขามีอยู่เราก็ไม่ต้องไปพูดให้มันเป็นข้อจำกัด ค่ะ แล้วก็สร้างสิ่งที่เขาพิเศษไอ้หลาย หา เรื่อง มุ มาม บ ท ว ด ก แท ของ น เขา ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เด็กๆตาบอดเนี่ยขึ้นไปขี่ช้างที่ศูนย์เด็กๆตาบอดขี่ช้างเด็กตาบอดจับหูช้างเดินในศูนย์ช้างในป่าในอะไรต่างๆสิ่งนี้ทำได้แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องจากความกลัวในครั้งแรกๆเนี่ยกลับกลายมาเป็นความคุ้นเคยผูกมิตรกับช้างตัวนั้นพอดีช้างที่ศูนย์เนี่ยเป็นช้างที่ เชื่อง จิตใจงดงามใช้คำนี้ได้เลย จิตใจงดงาม ใช่ครับ เลย จิตใจงดงามหลายเชือก ค่ะ เด็กๆไปฝากมีพัฒนาการเกิดขึ้น
หลายๆคนใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ไม่ได้น้องใช้กล้ามเนื้อไม่ถูกแต่พอขึ้นไปอยู่บนคอช้างกล้ามเนื้อนี่กำถ้าสิ่งเหล่านี้ได้รับการส่งเสริมบ่อยๆใช่อันนี้ใช่หรือไม่ที่เราต้องการเห็นพวกเขาบังเกิดว่าช้างเนี่ยได้ให้แนวทางได้ให้ความรู้ให้ความสนุกกับเด็กๆเยอะแล้วก็เลยพัฒนามาเรื่อยครับหลายปี5-6 ปีกลายเป็นพี่อลงกฎคิดแต่ช้างก็มีส่วนเป็นครูสอนเราด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันทั้งครูที่เป็นคนครูที่เป็นช้างแล้วก็เด็กๆพิเศษในหลักสูตรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมศึกษาสิ่งแวดล้อมศึกษาครับกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษาความน่าสนใจยังไม่หมดเท่านี้นะคะพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังครูอลงกฎกันต่อค่ะLightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะดิฉันยังคงอยู่กับดร.อลงกฎชูแก้วผู้อำนวยการกองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยค่ะครูอลงกฎของลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อาจจะเป็นพ่อแล้วนะไม่ใช่แค่ครูแล้วนะเป็นคุณพ่อด้วยสำหรับลูกศิษย์ลูกหาซึ่งได้ฟังในช่วงแรกก็เห็นไปแล้วนะคะว่าความรู้สึกนึกคิดที่มันออกมาจากจิตวิญญาณของความรักในการแบ่งปันเนี่ยมันเต็มเปี่ยมในตัวสุภาพบุรุษท่านนี้จริงๆมาถึงเรื่องของเด็กพิการกันต่อเด็กพิการทางสายตานี่ที่อยู่ในมือของดิฉันนะคะเป็นเอกสารประกอบการเรียนเครื่องสายตะวันตกสำหรับผู้พิการทางสายตาเล่มนี้เป็นวิโอลาในนี้ก็จะเป็นอักษรเบรลนะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นรายละเอียดไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเราสัมผัสแบบนี้จะเห็นว่ามันเป็นอักษรเบรลนะคะก็อย่างเงี้ยค่ะตัวโน้ตคนตาดีก็เป็นเห็นกันเป็นกระดาษสีขาวเปล่าๆนี่แหละค่ะแล้วก็มีไวโอลินนะคะก็มีไวโอลินแล้วก็มีดับเบิลเบสแล้วก็เชลโลนี่น่าสนใจมากพี่อลงกฎเพราะว่าเป็นข่าวเล็กๆที่ดิฉันไปเห็นเข้าแล้วบอกว่าไม่ได้การละต้องมาถามหน่อยว่าดร.อลงกฎทำอะไรกำลังจะมีคอนเสิร์ตซึ่งเป็นน้องๆผู้พิการทางสายตาเล่นเชลโลครับมันสุดยอดมากๆเลยนะคะเอาเริ่มต้นก่อนว่าฝึกเด็กๆมาเล่นดนตรีสากลกันได้ยังไงคะครับเด็กๆที่อยู่ในวงไทยบลายออเคสตราเรียกชื่อวงว่าไทยบลายออเคสตราปรากฏว่าเป็นวงออเคสตราของคนตาบอดวงแรกในประเทศไทยอีกชอบทำอะไรที่เป็นอย่างแรกในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเพียงไม่กี่วงในโลกด้วยนะครับเราน่าจะเป็นวงที่3ค่ะคราวนี้เนี่ยเด็กๆเหล่านี้แต่ก่อนก็เรียนสิ่งแวดล้อมกับครูลงกฎไงขี่ช้างก่อต้นไม้ไปน้ำตกไปฟังเสียงนกในป่าเวลาที่ทำกิจกรรมเนี่ยเขาก็ได้ยินครูคนนี้เล่นกีตาร์ร้องเพลงคือพี่อลงกฎเล่นดนตรีอยู่แล้วเล่นได้กี่อย่างก็หลายชิ้นอยู่ครับโดยเฉพาะเครื่องสายก็ได้หลายอย่างครับเวลาเป็นครูสอนเด็กๆมีคอร์สเด็กๆมาอยู่เข้าค่ายกันก็เล่นดนตรีให้เด็กฟังไปด้วยก็ต้องมีเพลงธรรมชาติทำให้สนุกทำให้ชวนกันร้องมีความรู้สึกผูกพันกันทำอย่างเงี้ยมาแล้วก็เด็กๆตาบอดแล้วก็มีความสุขเด็กตาบอดชอบเพลงก็ผ่านไปหลายๆครั้งก็อยากจะทำได้อย่างที่ครูลงกฎทำเพลงที่เล่นได้ผมก็อยากเล่นเพลงนั้นเห็นครูลงกฎเล่นไวโอลินก็อยากจะเล่นจนกระทั่งสุดท้ายก็ไม่ไหวละก็ต้องไปปรึกษาเพื่อนๆที่ในความที่เป็นเราเป็นนักดนตรีเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้อย่างที่แรกยังไม่เจอปัญหาหรอกครับเพื่อนๆก็บอกเอาเลยอลงกฎทำเลยเดี๋ยวเพื่อนช่วยกันเราก็จะช่วยกันทำอะไรล่ะที่เราจะสอนเราถนัดเครื่องสายตะวันตกเราก็จะสอนไวโอลินวิโอลาดับเบิลเบสเชลโลทีนี้พอคิดปั๊บเราก็เจอกับปัญหาทันทีก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ครับเอาไปเล่นให้เด็กๆดูไปที่4โรงเรียนนะครู10 คนเนี่ยเพื่อนๆผมด้วยลูกศิษย์ด้วยไปเล่นให้เด็กๆเด็กๆชอบไปนั่งอยู่กับเครื่องเหล่านั้นเลยอันนี้ไปที่โรงเรียนตาบอดที่ผมสอนอยู่เนี่ยแต่วันนั้นเราไปทัวร์เขาไม่เห็นเราแต่ว่าก็นั่งตะลึงกับเสียงดนตรีคลาสสิกชอบชิ้นไหนไปนั่งหน้าเครื่องนั้นเราให้เครื่องดนตรีแยกไปตามมุมห้องเด็กๆก็ไปนั่งอยากรู้ไหมหน้าตาไงสัมผัสถามเด็กๆว่าอยากเรียนไหมอยากเรียนอยากเรียนครูก็ใจมาเลยอยากจะทำให้สัญญากับเพื่อนๆแล้วก็พอมาคิดปั๊บเด็กๆจาก4โรงเรียนประมาณ40 คนเราจะไปหาเครื่องที่ไหนให้เด็กๆไปยืมเขาไม่ให้ยืมเพราะกลัวว่าเครื่องมันจะพังมันแพงเศร้าใจเนาะไม่รู้จะเอาเครื่องที่ไหนให้อันที่2
มันไม่มีตำราในโลกนี้ไม่มีตำราจะให้นะอันที่3ก็คือสอนคนเดียวไม่ได้สาธิต demonstrate สาธิตหน้าห้องไม่ได้แล้วเพราะเด็กๆตาบอดมองไม่เห็นใช่ไหมก็ต้องมีเด็กเรียน40 คนผมก็ต้องมีครูผู้ช่วยผมอีกสัก20 คนเราจะหาครูที่ไหนอีกเขาครูเครื่องสายตรวจใหญ่มากมันแพงมากจะไปจ้างเขาก็จ้างไม่ได้ก็เลยมาคิดคลี่คลายกันทีละเรื่องไม่มีเครื่องผมประกาศใน Facebook เล็กๆของผมเนี่ยอลงกฎประกาศขึ้นมาก็ในเดือนครึ่งเครื่องทั่วประเทศวิ่งเข้ามาที่ผม50 เครื่องถ้ามูลค่าของมันราคาเป็นล้านบาทแต่เครื่องเหล่านี้คือพังบ้างเอามาซ่อมไม่ใช้แล้วก็เอามาให้อาจารย์หลายๆคนที่เป็นนักดนตรีระดับชาติเห็นอลงกฎจะทำเรื่องนี้บริจาคให้มาเห็นความตั้งใจจนกระทั่งมีเครื่องครบสำหรับเด็กไม่มีตำรานี่เลยเป็นที่เกิดมาหาแล้วทั่วโลกไม่มีครับก็เลยผมก็เลยไปดัดแปลงเอาตำราที่เราสอนคนตาดีภาษาอังกฤษตำราเป็นตำราฝรั่งมาให้คนตาบอดเรียนเบรลทั่วโลกเนี่ยมีมาแล้วหลาย10 ปีแต่ว่าตำราเครื่องสายตะวันตกที่ให้เด็กตาบอดเรียนเนี่ยไม่มีมันเป็นตำราสากลเราก็เลยเอาตำราคนตาดีมาเป็นที่ตั้งเอาโน้ตเบรลเรียนโน้ตเบรลด้วยแล้วก็มาสร้างตำราแล้วคราวนี้ต้องลงทุนเยอะมากในการที่ทั้งใช้เวลาแล้วก็ทุ่มเทศึกษาสิ่งที่ตัวเองก็ไม่เคยทำครับเพราะไม่งั้นมันถ่ายทอดไม่ได้ใช่เราไม่ได้สอนแล้วผมก็ศึกษาทั้งโลกนี้แล้วว่าการเรียนการสอนดนตรีของคนตาบอดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เรียนแบบนี้เลยใช้วิธีต่อจำจึงไม่แปลกใช่ไหมที่เราจะเห็นพี่ๆไปทำการแสดงหลายๆที่โดยที่เขาก็ไม่ได้เป็นโน้ตดนตรีเลยผมใฝ่ฝันอยากที่จะเห็นนักดนตรีหลายคนที่ตาบอดมีสถานที่ที่สวยงามมีเกียรติทำการแสดงดนตรีเป็นที่ยอมรับของสังคมผมนึกถึงวันที่เราเป็นเด็กๆที่เราเห็นน้าคนหนึ่งเล่นเบสกีตาร์แล้วสร้างแรงบันดาลใจให้เราเป็นนักดนตรีมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะให้คนตาบอดมีครูดีๆสอนเราอยากให้พวกเขาจบแล้วไปเป็นครูบาอาจารย์สอนคนตาบอดในโรงเรียนตาบอดต่อๆไปเพราะปัจจุบันเขาไม่ได้มีครูที่จบด้านนี้โดยเฉพาะเพราะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยการวางรากฐานที่มันเข้มแข็งให้คนตาบอดเด็กๆ40 คนที่เป็นสมาชิกในวงตอนนี้ก็จะเติบโตไปเป็นครูเรียนมหาวิทยาลัยด้วยตำราที่เขาจะผลิตเองแล้วก็กลับมาสอนต่อไปเรื่องนี้จะไม่จบเหมือนกับไทยบลายออร์เคสตราที่เกิดขึ้นมาวันนี้มีสมาชิกแค่32 คนวันหน้าก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราฝันว่าวันหนึ่งโรงเรียนตาบอดในประเทศไทยจะได้ใช้ตำราเล่มนี้เหมือนกันเราฝันว่าเด็กกลุ่มนี้จะได้ไปสอนที่ประเทศลาวกัมพูชาในพม่าต่างประเทศเหมือนกันเพราะว่าตำรานี้สากลทั่วโลกเรียนได้แล้วก็ที่สำคัญครับเราอยากจะเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเด็กๆตาบอดในประเทศไทยเพราะเครื่องดนตรีตะวันตกเนี่ยเครื่องสายตะวันตกสามารถจะเล่น 200-300 ชิ้นได้เราอยากจะเห็นว่าวันหนึ่งเด็กๆเนี่ยพาโน้ตมาแล้วก็มาเล่นด้วยกันในวันสำคัญของพวกเขาโอ้ยสักวันหนึ่งเราต้องเห็นวันนั้นคิดว่าถ้าสังคมช่วยกันนะสังคมช่วยกันสื่อช่วยกันนะคะก็เราจะได้เห็นวันนั้นอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นการเชื่อมโลกของคนตาดีกับโลกของคนตาบอดแล้วคนตาบอดที่เราดูแลอยู่ตอนนี้เป็นเด็กและเยาวชนซึ่งเขาก็ควรจะได้รับสิทธิและโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนคุณภาพเขาอยากจะเป็นศิลปินดนตรีคลาสสิกก็ควรจะได้เป็นจากที่เมื่อก่อนนี้ไม่มีเลยอะไรอย่างนี้โอกาสเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดครับถ้าคนที่ได้รับหรือมีโอกาสอยู่แล้วเนี่ยหยิบยื่นโอกาสเหล่านี้ให้คนที่ยังไม่ได้เนี่ยโลกมันจะมีความอบอุ่นผู้คนจะดูแลกันแล้วก็แบ่งปันกันเป็นลูกโซ่ต่อไปเราสร้างคนเขาได้รับการช่วยเหลือความเมตตาการแบ่งปันจากคนรุ่นหนึ่งเขาก็จะเกิดความรู้สึกแบบนี้แล้วก็แบ่งปันให้คนรุ่นต่อไปนี่งดงามมากเลยค่ะตอนนี้มีครูช่วยอยู่กี่คน30-40 คนครับ เยอะแล้วมีคนช่วยเยอะลูกศิษย์ก็กลับมาช่วยกันเฉพาะครูและครูอาสาประมาณ40ครับตอนนี้กำลังจะมีงานคอนเสิร์ตที่เราจะได้เห็นผลงานของเด็กๆ32 คนนะคะซึ่งเห็นว่าจะจัดขึ้นภายในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะCello and the Blind แสดงวันที่8พฤษภาคมที่อาคารสยามกลการนะคะรอบเดียว 16:30 น.ตอนนี้ซุ่มซ้อมกันยังไงคะพี่แอบถามเบื้องหลังหน่อยครับเด็กๆก็ซ้อมในเพลงที่ยากแล้วก็เขาเล่นได้กี่เพลงแล้วตอนนี้ถ้าเป็นเพลงที่บรรเลงตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ20 เพลงซึ่งเยอะมากครับไม่ธรรมดาบางเพลงนะครับเป็นเพลงร่วมสมัยที่แบบมันมีตั้งแบบประมาณ140-150 ห้องอ่ะเขาเล่นได้เพลงคลาสสิกระดับครูเขาเล่นได้แล้ววันที่จะถึงเนี่ยวันที่8 พฤษภาคมจะเป็นเพลงที่ยากครับความจริงแล้วจะเป็นน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นครูอาสามาช่วยครูกดสอนเนี่ยมันเป็นคนช่วยผมพัฒนาหลักสูตรนี้ด้วยเนี่ยเขาจะเรียนจบชั้นป
ปีที่ 4 ของมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นงานเล็กๆซึ่งปกติมีคนดูแค่10 คน 20 คนแต่ด้วยความที่เขาเป็นครูของคนตาบอดที่ครูลงกฎเห็นคุณค่าของเขาแล้วก็เลยสร้างเป็นงานใหญ่ขึ้นมาคนดู300เขาก็ตื่นเต้นมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนเต็มที่ใครที่เคยให้ดนตรีเครื่องดนตรีกับเด็กๆตาบอดมาใครที่เคยให้เด็กๆกินข้าวก็มาชมกันเหมือนกับเป็นการที่เด็กๆได้ทดแทนขอบพระคุณคนที่เคยทำให้วงดนตรีนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 เดือนที่แล้วค่ะแล้วคนที่ให้ไปเขาก็จะได้อิ่มใจนะเหมือนได้รับของขวัญกลับคืนมาภาพที่เห็นนี่ก็คือนี่คือการซ้อมใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับก็ซ้อมกันแบบนี้เด็กๆคืออยู่ที่นั่นเลยเหรอคะเปล่าครับเด็กๆมาจากซ้อมกันยังไงพี่มาจาก3 โรงเรียนครับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดลพบุรีนครราชสีมาแล้วก็นครนายกเขาจะไปที่ศูนย์ช้างของครูลงกฎไปโคราชวันเสาร์อาทิตย์ครับแล้วบางทีถ้าช่วงปิดเทอมก็จะไปอยู่3 วัน4 วัน5 วันครับแล้วก็เรียนดนตรีกันอาศัยโรงเรือนช้างเป็นที่สอนครับผัดกันค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะมีทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่กันนะคะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณ7 ขวบต่ำสุด7 ขวบต่ำสุด7 ขวบใช่ครับถ้าเราไปดู8 พฤษภาคมนี้ในวงมีตัวจิ๋ว7 ขวบ7 ขวบมีครับสูงสุดก็ประมาณ15-16 ปีครับคละกันครับแล้วก็ให้ครูผู้ช่วยสอนซึ่งกำลังจะเป็นบัณฑิตจบใหม่เป็นหัวหน้าวงไปเป็นสมาชิกคนหนึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งในนั้นครับเขาต้องสอบจบด้วยเด็กๆตาบอดก็มาช่วยครูคนนี้ให้จบด้วยงดงามมากลงตัวได้แสดงผลงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันในคราวเดียวด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะสิ่งที่เหลืออยู่ที่ครูอลงกฎอยากจะฝากไว้ให้พวกเราในคืนนี้คืออะไรบ้างแล้วก็ความงดงามที่เกิดจากการแบ่งปันจากรุ่นสู่รุ่นที่เขาทำอยู่นี้ยังต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกไหมหรืออยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครลุกขึ้นมาทำอะไรต่อจากนี้อีกสักครู่กลับมาค่ะเสียใจอยู่อย่างหนึ่งไม่ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ไปชมกันสำหรับคอนเสิร์ต Cello and the Blind 8 พฤษภาคมเพราะว่าบัตรเต็มหมดแล้วคือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยกันดูแลต่างๆนี่คือเขาจองมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะเพราะแค่300 ที่นั่งใช่ครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตไม่ได้ลงทุนอะไรมีผู้คนมาช่วยกันออกค่าข้าวค่าอันนั้นอันนี้ให้หมดเลยทางสยามยามาฮ่าก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยให้แกรนเปียโนให้ทุกๆอย่างก็เลยไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปเก็บเงินผู้คนเข้าไปดูใช่ครับเราอยากให้ผู้คนเห็นมากกว่าว่านี่คือความพยายามของเขาสิ่งที่สำคัญนะในวันที่ไปดูสำหรับผู้คนที่มีโอกาสเข้าไปดูผมเชื่อว่าหลายคนจะไม่ได้ไปดูความเก่งกาจทางด้านดนตรีความเป็นมืออาชีพทางด้านดนตรีเพราะสิ่งเหล่านี้จะไม่มีให้เห็นจากคนตาบอดมีคนตาดีที่เก่งกว่าเขาเยอะแต่สิ่งที่ทุกคนจะได้ไปเห็นในเวทีนั้นก็คือความพยายามและการต่อสู้ของเด็กตาบอดคนนี้คนนั้นกว่าเขาจะมานั่งเก้าอี้ที่เล่นเชลโลตัวนั้นได้เขาผ่านความทุกข์อะไรมาเขาต่อสู้ชีวิตอย่างไรมาสิ่งนี้ผมว่าให้แรงบันดาลใจกับผู้คนได้ไม่น้อยจริงจริงจริงค่ะพี่อารมณ์โกรธเพราะว่าคือเขาเป็นฝ่ายที่มองไม่เห็นคนดูแต่คนดูเป็นฝ่ายที่มองจ้องเขาแล้วก็มีความสุขไปกับเขาคือคนตาบอดเนี่ยบางทีเวลาเขาแสดงอารมณ์สีหน้าอะไรออกมาโดยที่ตัวเขาเองไม่รู้ตัวแต่คนที่มองไปเนี่ยย่อมรับรู้ว่าเขารู้สึกยังไงเขามีความสุขอยู่ไหมหรือเขามีความทุกข์อะไรแบบเนี้ยมันให้อะไรกับคนดูมากนะใช่ครับเด็กๆสมาชิกในวงไทยบราวเคสตราเนี่ยคิดคล้ายๆกันและตอกย้ำกันอยู่เสมอว่าดนตรีที่พวกเขาเล่นเนี่ยพวกเขาซ้อมเรียนกันเนี่ยจะไม่ไปแข่งขันใครจะไม่ไปประกวดประชันที่ไหนเพราะโลกเนี่ยพากันแข่งขันประกวดประชันเยอะแล้วแต่ดนตรีที่เขาเล่นเนี่ยเพื่อก่อให้เกิดความสุขของตัวเองแล้วก็ส่งผ่านความสุขที่ตัวเองมีเนี่ยไปให้คนอื่นที่ใกล้ชิดที่ได้เห็นดนตรีเนี่ยมันเข้ามาในรูปลักษณ์ในสุนทรียะแบบเนี้ยจากคนตาบอดให้เกิดความงดงามข้างในใช่เมื่อกี้เห็นมีนักร้องด้วยนักร้องก็น้องคนตาบอดเหมือนกันในวงตาบอดเหมือนกันครับแล้ววาทยากรทำไงคะตอนที่เรียนตอนที่รวมวงครูอลงกฎก็ทำหน้าที่เป็นวาทยากรแล้วทำยังไงเขาไม่เห็นน่ะเมื่อไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปยกมือไม่ต้องยกมือฉับแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องถือไม้บาตองแล้วเพราะสมาชิกมองไม่เห็นกันทุกคนท่านครูอลงกฎก็เลยต้องสร้างระบบขึ้นมาพัฒนาการหายใจซึ่งปกติวาทยากรก็ใช้อยู่แล้วเป็นการสื่อสารเสียงนี้ของครูอลงกฎดังไปทั้ง40-50 คนและเมื่อวันที่แสดง
ก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องมีคอนดักเตอร์อยู่ตรงกลางแล้วเพราะมองไม่เห็นใช่ไหมครับบังเปล่าๆคุณก็ไปยืนอยู่ข้างเวทีคอยยกนั่นยกนี่ให้เขาดีกว่าเขาก็สื่อสารกันด้วยการหายใจควบคุมระบบด้วยอันเองนี่เองค่ะที่ทำให้วงออร์เคสตราคนตาบอดวงแรกของโลกได้รับการพัฒนาระบบอะไรต่างๆซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ของโลกไปด้วยครับใช่พี่ลงกดแบบเก่งมากๆเลยนะจริงไม่ใช่วงแรกของโลกนะเคยมีที่อียิปต์แล้วเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีมีที่เกาหลีแต่ว่าของเราเนี่ยตำรามเป็นเริ่มแรกของโลกแล้วก็ระบบอะไรที่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วมันมีระเบียบการไงที่ปกติคอนเสิร์ตมาสเตอร์เดินออกมาคนตาดีจะมานั่งใช่ไหมแต่นี่คนตาบอดเดินออกมาด้วยไม้เท้ามาสวัสดีคอนดักเตอร์พานั่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องใหม่ๆในโลกเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับมีสำนักข่าวทั่วโลก44สำนักข่าวใหญ่ทุกซีกโลกเลยทำข่าวเรื่องนี้เรื่องไทยบรายออร์เคสตราถูกแปลเป็นภาษาต่างๆ22ภาษาทั่วโลกแล้วผมเชื่อว่าคนตาบอดทั่วโลกก็น่าจะได้ยิ้มกับเรื่องนี้ว่าวันหนึ่งมันคงจะมาถึงเราในการเรียนแบบนี้จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้คนตาบอดทั่วโลกในคอนเสิร์ตวันนี้จะมีคนมาชมจากอินเดียจากปากีสถานจากรัสเซียเป็นคนตาบอดเป็นสมาคมคนตาบอดเขามาดูที่ประเทศไทยเป็นเรื่องเล็กๆในประเทศไทยที่มันไปเบ่งบานสร้างความงดงามให้โลกอ่ะสุดยอดมากเลยพี่ฟังพี่พูดแล้วมีความสุขไปด้วยเพราะว่าพี่เล่าเรื่องอย่างมีความสุขด้วยมันมาจากข้างในจริงๆเลยนะสุดท้ายเหลือเวลา1 นาทีเนี่ยค่ะอยากจะให้ข้อคิดให้แรงบันดาลใจกับท่านผู้ชมยังไงสิ่งที่พี่ทำพอจะถ่ายทอดได้ไหมว่าทำสิ่งเหล่านี้จากช้างมาสู่คนแล้วก็มาสู่เด็กพิการครับมันให้อะไรกับชีวิตสั้นๆผมอยากให้เห็นการเดินทางของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งสมมุติว่ามันคือเชลโลเป็นเครื่องดนตรีที่คนร่ำรวยคนมีเงินลูกหลานคนมีสตางค์จะได้เรียนปกติอยู่ในที่แบบนั้นแต่วันนี้เชลโลของคนที่มีโอกาสกว่าแล้วในสังคมเนี่ยเดินทางไปที่โรงเรียนคนตาบอดทำให้คนตาบอดซึ่งไม่ได้มีเงินซื้อแน่ๆได้เล่นมันแบบเดียวกับที่คนรวยได้เล่นคนอีกกลุ่มหนึ่งคนหนุ่มสาวในมหาวิทยาลัยเดินออกจากมหาวิทยาลัยไปสอนเด็กตาบอดเมื่อเด็กตาบอดเหล่านี้ได้เรียนแล้วเนี่ยถ่ายทอดความรู้นี้ไปยังคนตาบอดอื่นๆนี่คือโอกาสทั้งหมดนะครับที่กำลังที่จะบอกว่าคนตาบอดเองก็ต้องการที่จะเรียนรู้เหมือนคนตาดีเหมือนกันวันหนึ่งเขาก็อยากไปเรียนในท้องฟ้าจำลองที่ปกติสร้างให้แต่คนตาดีเขาก็อยากไปนั่งฟังนั้นแล้วคำเพลทเหมือนกันเขาอยากจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วก็มีตัวอย่างมีปูนพลาสเตอร์ให้เขาคลำเหมือนกันกระบี่พระขันโบราณรูปทรงของเสียรพระพุทธรูปสมัยนั้นสมัยนี้นี่คือสิทธิที่คนตาบอดก็ต้องการเหมือนกับคนตาดีกรณีดนตรีเนี่ยมันเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของการต่อสู้อีกตั้งหลายอย่างนะที่คนที่ด้อยโอกาสกว่าในสังคมยังต้องการไม่เคยได้รับครับคนที่ด้อยโอกาสกว่าก็ไม่ใช่จะมีเฉพาะแต่คนตาบอดคนน้องๆอีกหลายๆกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลคนเหล่านี้ก็ต้องการเข้าถึงแบบเดียวกับคนที่มีโอกาสกว่าผมว่าเรื่องใหญ่ของมันเนี่ยปรัชญาของมันเนี่ยเป็นเรื่องของโอกาสการสร้างโอกาสแล้วก็การแบ่งปันโอกาสของผู้คนในสังคมเข้าหากันค่ะนี่เป็นโครงการที่งดงามมากๆนะคะแล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่พวกเราทุกคนกำลังโหยหาแล้วก็ต้องการให้มีคนอย่างครูอลงกฎเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อสร้างโลกใบใหม่แล้วก็คนที่เติบโตขึ้นมาในโลกใบใหม่ก็จะได้สร้างโลกใบใหม่ที่งดงามต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆแบบนี้สังคมไทยงดงามอย่างแน่นอนสิทธิโอกาสในการเข้าถึงสิ่งที่คนด้อยโอกาสต่างๆไม่เคยได้รับมันก็จะเริ่มมีสะพานเชื่อมออกไปเรื่อยๆนะคะนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการและนี่ก็คือแรงบันดาลใจของพวกเราในคืนนี้ค่ะขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่อลงกฎนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีครับค่ะและในวันคอนเสิร์ตเราจะเก็บภาพความงดงามนั้นแล้วมาคุยกันต่อนะคะครับวันนี้ดร.อลงกฎชูแก้วและดิฉันลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ